ดูพระอาทิตย์อีกค่ะเนี่ยสวยแข่งกับแสงเลยค่ะบอกมือบอกมืออืมสวนสัตว์ยามค่ำคืนก็สวยได้นะคะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดพักทานอาหารนะคะ Outpost Cafe พระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะดูดิค่ะมาสวยที่สวนสัตว์